เดินเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศแตกต่างจากรูป before ที่วิส่งให้เยอะมากของเดิมนี่ก็คือจะเป็นบ้านที่มันมีพื้นที่สวนอยู่แหละแต่ว่าไม่ได้ถูกใช้งานนะแต่ว่าพอมีการเปลี่ยนใหม่ทั้งรีโนเวทตัวบ้านแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่แลนด์สเคปโดยรอบเนี่ยโหมันคนละเรื่องเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้เนี่ยน่าใช้งานมากๆเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยกันถึงเรื่องของสวนเนี่ยให้วิทย์เกริ่นก่อนว่าแบ็คกราวด์เป็นยังไงครับสำหรับบ้านหลังนี้จริงๆบ้านหลังนี้ครับพี่แก๊ปมันเป็นบ้าน2ชั้นที่เป็นบ้านเดี่ยวอยู่ในหมู่บ้านซึ่งอายุก็ตั้งแต่ประมาณปี2540ก็จะเป็นยุคแบบคอนเทมโพรารีสีครีมมีโดมนิดนึงครับอันนี้เราก็จะเห็นจากเพื่อนบ้านอย่างนี้นะก็คืออย่างนี้เลยนะใช่อย่างนี้เลยแต่ว่าบ้านนี้อาจจะถูกทัชมาอีกรอบนึงก็คือมีการต่อเติมเล็กน้อยครับมีเรือนหลังเล็กงอกขึ้นมาเหมือนบ้านในยุคนั้นที่จะชอบมีห้องนั่งเล่นข้างนอกหรือห้องรับแขกอีกหลังนึงครับอันนี้ก็คือเหมือนเป็นครั้งที่3ที่ต่อเติมนะใช่ก็เป็นเรียกว่าเป็นเมเจอร์เนาะเมเจอร์แล้วเมเจอร์เพราะก่อนหน้านี้มันเรียกว่า minor change ครับตอนที่เราเข้ามาครับเราก็จะเริ่มเห็นพื้นที่แล้วว่าบ้านเนี่ยแบ่งออกเป็น2หลังนะก็จะมีบ้านหลังใหญ่กับบ้านหลังเล็กคราวนี้เนี่ยด้วยความที่เจ้าของบ้านก็เป็นคนที่ workaholic นิดๆครับหรือว่ารักการทำงานหรือว่าใช้เวลากับในบ้านอย่างเดียวไม่ค่อยออกมาได้ใช้พื้นที่สวนที่เรามีเท่าไหร่เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเรือนหลังเล็กเนี่ยก็ถูกแปลงร่างกลายเป็นห้องเก็บของครับเพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมต่อกันตรงๆมันเหมือนต้องเดินออกมาจากบ้านก่อนครับส่วนสวนน่ะก็เลยกลายเป็นว่าพอไม่ได้ออกมาทัชหรือหน้าต่างบ้านยุคนี้ครับจะสูงเนาะไม่ได้นั่งแล้วแบบเห็นลึกๆเราก็จะเริ่มเหมือนขาดความเชื่อมต่อกับสวนก็เลยถูกค่อยๆปล่อยไม่ได้ดูแลเต็มที่นักการที่เราปรับเนี่ยวิทย์ว่าเราตั้งไว้2ประเด็นที่1ก็คือบ้านต้องอยู่ได้อีก30ปีจริงๆก็คือตัวบ้านนะครับอายุมัน30ปีด้วยงานระบบวิศวกรรมเนาะแต่โครงสร้างยังอยู่ได้ยาวๆนะครับกับอีกเรื่องนึงคือเราก็อยากให้เขารู้สึกว่าเป็นบ้านหลังใหม่แต่มีความทรงจำเดิมๆซ่อนอยู่แต่เรียกว่าเหมือนรีเฟรชเลยเป็นแบบเมเจอร์เชนที่เรายังได้กลิ่นอายของเรื่องเดิมๆที่เราเคยใช้ครับทีนี้จุดสำคัญอย่างหนึ่งก็คืออย่างเมื่อกี้ที่วิทย์บอกพอมันเป็นบ้านเดิมอ่ะแล้วตอนที่เราเข้ามาดูอ่ะเราอยากจะคงอะไรไว้หรือเราอยากจะเปลี่ยนอะไรไว้ก็จากพื้นที่ทั้งหมดนะครับเรามีบ้านที่เป็นบ้าน3นอน3น้ำหรือ3นอน4น้ำมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นบ้านหลังเล็ก1หลังเนี่ยเราก็เลยมา mix กับฟังก์ชันจริงๆของทางเจ้าของบ้านแล้วว่าเจ้าของบ้านเนี่ยจริงๆอยู่กันแค่3คนเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกสาว1คนในตัวเรื่องของฟังก์ชันนะครับเราก็เลยปรับว่าเราอยากให้พื้นที่บ้านหลังใหม่เนี่ยมันเหมาะกับวิธีการใช้ชีวิตในปัจจุบันมากขึ้นหรือในอนาคตที่ลูกสาวก็จะโตขึ้นคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มจะใช้เวลาที่บ้านมากขึ้นครับก็เลยเหลือกลายเป็นแค่2ห้องนอนแล้วก็เน้นพื้นที่ส่วนกลางที่ทุกคนออกมาใช้งานด้วยกันได้มากขึ้นครับแล้วก็พยายามเอาโจทย์สำคัญอันนึงก็คือเราจะเอาพื้นที่ทุกจุดที่ไม่เคยใช้งานได้กลับมาใช้งานให้ได้นี่สำคัญเลยซึ่งดังนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าพฤติกรรมของเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนที่เข้าบ้านแล้วเนี่ยไม่ค่อยออกมาจากบ้าน ดังนั้นเราจะต้องเอาทุกอย่างเข้าไปอยู่ในบ้านหรือถ้าทุกอย่างที่เป็นแลนด์สเคปหรือเป็นสวนควรจะคอนเนคกับบ้านได้โดยซีมเลสที่สุดหรือว่าโปร่งที่สุดครับเพื่อให้เขารู้สึกว่าทุกพื้นที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาครอบครองไว้แล้วก็เข้าถึงได้ครับทีนี้ตอนที่ปรับเปลี่ยนเนี่ยเห็นว่าตัวบ้านก็คือโครงแบบเสาพื้นอะไรไว้หมดเลยแต่ผนังก็คือเอาออกเกือบหมดเลยป่ะฮะใช่ครับก็คือเราเก็บเสาคานหลังคาไว้หลังคาเก็บไว้ครับหลังคาเป็นหลังคาอันเดิมนะครับที่เราเห็นเป็นหลังคาสีเขียวเนี่ยคือของเดิมตั้งแต่ออริจินอลตั้งแต่โครงการเริ่มสร้างเลยอายุแบบ20-30 ปีนี่แหละแต่ว่ามันไม่รั่วเลยเราก็มองว่าอะไรที่มันถาวรมันสเตเบิลแล้วอะครับเราเก็บมันไว้อะไรที่เราต้องทำใหม่เนี่ยเราแบบรีเซ็ตเลยนะเพื่อที่จะให้เขาเหมือนต่ออายุอีก1ช่วงชีวิตครับเดี๋ยวให้วิทย์เล่าให้ฟังก่อนว่าตัวฟอร์มของบ้านหรือว่าแมสของบ้านเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างโดยเราอิงจากบ้านเวอร์ชัน2แล้วกันนะที่เป็น minor change ครับก็สำหรับตอนที่เป็น minor change นะครับเราก็จะมีบ้านที่เป็นบ้านหลังเล็กงอกขึ้นมาเพิ่ม1หลังนะครับซึ่งฟังก์ชันก็จะเป็นห้องดูหนังฟังเพลงมีห้องใต้หลังคาเล็กๆอยู่อันนึงนะครับกับส่วนที่เป็นลานจอดรถที่เราจะเห็นจากภาพได้ชัดๆเลยก็คือลานจอดรถเนี่ยจะย้ายไปอยู่ด้านข้างนะครับก็แล้วก็ประตูทางเข้าหน้าบ้านก็จะย้ายไปอยู่ด้านข้างด้วยทางเข้าบ้านนะครับในเมื่อเรารู้แล้วแหละว่าวิธีการใช้งานบ้านหลังนี้ของเจ้าของบ้านเนี่ยย้ายไปอยู่ด้านข้างเราก็เลยมองว่าเราไม่เอาทางเข้าอะครับกลับมาที่ตำแหน่งเดิมแล้วเราเอาทางเข้าเนี่ยย้ายไปอยู่กับโรงจอดรถด้วยแล้วก็มีการขยายโรงจอดรถใหม่ให้รับจำนวนรถได้เยอะมากขึ้นครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยจอดได้4คันแต่ว่าจอดจริงๆไม่ค่อยได้เพราะว่าติดเสาหรือพื้นซุดเราก็เลยขยายว่าเป็น3คันนะแล้วจอดสบายๆเข้าออกทุกคันได้ไม่ต้องมานั่งเลื่อนรถหลบกันถึงจะเข้าบ้านได้ครับแล้วก็ย้ายประตูเป็นทางเข้าใหม่
ซึ่งทางเข้าเนี่ยเราก็มองว่าทางเข้าบ้านไม่อยากให้หลบๆซ่อนๆเนาะบ้านน่ะต้องแบบเหมือนทุกครั้งที่เราเข้าบ้านมันคือ first impression ของบ้านหลังนี้เราก็เอาเขาไปไว้หลังลานจอดรถแล้วพลิกแกนกลับมาใช้แกนที่เขาคุ้นเคยเขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนเดินเข้าบ้านหลังเดิมนะแต่ภาพที่ฉายออกมามันเป็นบ้านหลังใหม่สำหรับบริเวณห้องเรียกว่าบ้านหลังเล็กเก่านะครับบ้านหลังเล็กเก่าเนี่ยที่เราเห็นตรงนี้ครับของเดิมเนี่ยวิธีการใช้งานที่เราตัดขาดจากบ้านหลังใหญ่เนี่ยก็คือการที่มันไม่มีทางเดินที่อยู่ภายในมันต้องเดินออกใช่ต้องเดินออกโดนฝนนิดนึงแล้วถึงจะเข้าบ้านหลังเล็กเราก็ไม่ได้ใช้งานใช่ไหมครับเราก็เชื่อมเลยเราก็รู้สึกว่ามีพื้นที่ดับเบิลวอลลุ่มนะเราใช้งานตรงนี้แล้วมองเห็นทั้งบ้านในสเปซของเราทั้งหมดเราก็เลยคิดว่าบ้านหลังเดิมที่เป็นบ้านเตี้ยๆเนี่ยครับถ้าเราเชื่อมามันก็ไม่มีเสน่ห์ให้มาใช้เนาะเพราะว่ามันลึกที่สุดของบ้านเลย เราก็เลยใช้วิธีว่างั้นเราเอาหลังคาออกครับอันนี้เรายอมเสียหลังคาเข้าไปแล้วเราต่อเสาขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะให้เขาสูงเกือบ2ชั้นนะครับทีนี้พอตรงนี้มันต่อขยายมามันก็เลยทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันดูใหญ่ขึ้นเมื่อมองในภาพรวมนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เองก็จะเห็นว่าวิทก็มีการดีไซน์เป็นระแนงรวมถึงทำเป็นส่วนของหลังคายื่นออกมาบริเวณนี้เนี่ยเขาสูงพอสูงปุ๊บฝั่งนี้เป็นทิศตะวันออกครับพี่แก๊ปแดดมาช่วงเช้าจนถึงเที่ยงเลยเราก็เลยมีกระจกยักษ์แต่ถ้าร้อนเราก็ใช้งานไม่ได้ดังนั้นเราก็เลยพยายามยืดหลังคาให้ออกมาเยอะกว่าปกติประมาณ3 เมตรกว่านะครับเพื่อให้เขาเป็นเฉดที่จะบังให้กระจกเนี้ยไม่โดนแดดโดนฝนตรงๆแล้วก็มีแผงบังแดดขึ้นมาเล็กๆอันนึงที่จะเหมือนเป็นสีเทาๆแบบกรองให้เห็นระหว่างข้างนอกกับข้างในทึบๆโปร่งๆสลับกันแล้วค่อยมาเป็นโปร่งสุดครับก็จะทำให้ห้องบริเวณพื้นที่ดับเบิลวอลลุ่มใช้งานได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องปิดม่านครับทีนี้ในเรื่องของตัวบ้านเนี่ยครับถ้าพูดถึงดีไซน์ภายนอกเรื่องของโทนสีเรื่องของฟาสาดอะไรแบบนี้มีการคิดเป็นยังไงบ้างฮะโดยหลักการของเราก่อนเนี่ยเราพยายามที่จะทำให้ข้างในเนี่ยเปิดโล่งเยอะที่สุดดังนั้นเนี่ยเราเหมือนเราเอาผนังทึบทั้งหมดนะครับย้ายไปไว้นอกบ้านดังนั้นเนี่ยเวลาการใช้งานของเขาเนี่ยเราอยากให้เขาเชื่อมต่อได้ทุกส่วนมีโมเมนต์ของการอยู่โซนนั่งเล่นมีโมเมนต์ของการอยู่โซนรับแขกโซนอ่านหนังสือแต่คอนเน็กถึงกันแต่ว่ามีความ privacy เล็กๆอยู่ข้างในเราก็เลยใช้วิธีว่าเราใช้ข้างในครับเป็นกระจกทั้งหมดที่จะกั้นส่วนต่างๆแล้วเราก็เลยต้องเอาผนังทึบไปไว้ข้างนอกเพื่อให้เกิด privacy ดังนั้นข้างนอกครับเลยจะกลายเป็นภาษาของการที่เราเป็นกึ่งบ้านโมเดิร์นเป็นสีขาวๆแล้วก็มีคลิปด้วยสีดำที่ให้เห็นลึกมิติแนวลึกเล็กน้อยครับเพราะจริงๆบ้านเขาแบนนะคือบ้านจัดสรรนะครับมันเป็นบ้านแบนๆดังนั้นเราก็เลยใช้วิธีว่าใช้สีกับใช้มิติของเงามาช่วยให้รู้สึกว่าบ้านมีเดฟมีตื้นมากขึ้นครับตอนนี้ก็ให้วิทย์พามาดูสวนนะครับซึ่งพอเราเดินย้อนกลับมาเนี่ยตรงมุมนี้หลายๆคนก็จะเห็นภาพชัดมากขึ้นว่ามันเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับทางเข้าบ้านนะอันนี้คือเป็นประตูรั้วนะฮะแล้วก็มีการดีไซน์แบบเป็นทางเดินเนี่ยทำเป็นสเต็ปให้เห็นอย่างนี้เลยนะคือเชื้อเชิญมากเดี๋ยวเริ่มจากให้วิทย์เล่าถึงการเชื่อมโยงระหว่างสวนกับทางเข้าบ้านหรือ circulation อะไรต่างๆก่อนนะฮะได้ครับก็ตัวสวนกับทางเข้าเนี่ยครับจริงๆแล้วมันเป็นเหมือน welcome area เราก็อยากให้เขารู้ว่าบ้านเรามีทางเข้าที่เป็นทางเข้าใหม่สวยๆนะแล้วก็มีสวนด้วยที่เป็นสวนใหม่ที่เดินเข้ามาแล้วก็มาที่สวนแล้วเชื่อมต่อไปที่ห้องนั่งเล่นโถงสูงได้เลยดังนั้นนะครับเขาจะเหมือนกับโดยฟังก์ชันเนี่ยเขามี2ทางเข้าถ้าวันนึงคนนึงมีแขกสำคัญอยู่ตรงนี้อีกคนนึงอาจจะเข้าอีกทางนึงได้ครับซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็เป็นการทำงานด้วยกันกับทาง Landscape หรือภูมิสถาปนิกของคุณนัท 8.18 Studio ครับตั้งแต่วันแรกเลยที่เราออกแบบบ้านนะครับว่าเราอยากให้บ้านนี้มีส่วนสำคัญคือ Architecture กับสวนเนี่ยเข้ามาmerge กันครับดังนั้นเราเลยแบ่งสวนที่นี่ครับออกเป็น3โซนง่ายๆนะครับโซนที่1ก็คือส่วนที่เราเห็นอันใหญ่ๆตรงนี้เลยซึ่งส่วนนี้โจทย์ก็คือมองเห็นจากในตัวบ้านแล้วเชิญให้เราออกมาใช้ส่วนที่2จะเล็กๆครับเป็นแบบ entrance court ก็คือเราจอดรถปุ๊บมองเข้ามาเห็นต้นไม้มุมนึงนะแล้วค่อยเดินเข้าบ้านครับส่วนที่3จะเป็นโซนหลังบ้านที่เป็นมุมเล็กๆเหมือนกันที่จะมองออกไปจากบ้านช่องหน้าต่างเก่าที่จะเห็นต้นไม้เดิมเนี่ยอยู่ระหว่างบ้าน2หลังครับเก็บไว้ต้นเดิมเลยแล้วจะมองออกไปเป็นเหมือนภาพที่ตั้งไว้ในกรอบภาพแนวตั้งสวยๆก็คือตั้งใจเจาะวอลให้เห็นเลยให้เห็นต้นนั้นครับซึ่งในสวนที่นี่เนี่ยเราก็จะพยายามเหมือนกับเก็บเรื่องราวสำคัญไว้ซึ่งเรื่องราวในแง่งานแลนด์สเคปเนี่ยเราเก็บผ่านต้นไม้เราจะมีต้นไม้ใหญ่ครับที่ยังเป็นต้นไม้เดิมอยู่ก็จะมีอย่างต้นโปรงด้านหลังพี่แก๊ปนะครับมีต้นดีลาวดีอยู่ 3-4 ต้นนะครับซึ่งต้นไม้เหล่านี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ย้ายเข้าไปไหนนะครับเขาอยู่กับเราตั้งแต่วันที่เราสร้างจนถึงวันนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็น mood and tone ของการที่เราทำเป็น pictureless แบบอังกฤษนะครับ pictureless ก็คือการที่เราทำทุกอย่างให้เหมือนเป็นภาพในภาพวาด
ครับเรียงตำแหน่งซ้ายตำแหน่งขวานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมองเห็นจากข้างในได้ชัดด้วยครับส่วนตรงนี้เราจะพยายามบาลานซ์ว่าทำอย่างไรให้เจ้าของบ้านนะครับดูแลรักษาน้อยแล้วก็ฟีซความเป็นสวนให้สวยได้นานที่สุดเราก็เลยพยายามคุยกับทางแลนด์สเคปครับทางคุณนัทก็บอกว่าเราจะเลือกใช้ไม้ใบนะไม้ใบที่มีความหลากหลายของใบและรูปทรงอิสระไม่ต้องตัดให้แข็งครับก็จะเอามาเป็นอาจจะเป็นไม้กินได้บ้างเป็นไม้แบบโรสแมรี่บ้างอะไรบ้างนะครับก็จะมาคละทำให้เกิดความมีมิติของงานแลนด์สเคปครับแล้วก็ไปเจอลีลาวดียักษ์พร้อมกับลานครับแล้วก็ทางเดินเนี่ยจะเป็นทางเดินจริงจังเลยคือให้เดินได้จริงๆครับเป็นทางเดินที่เดินไปจนถึงลานที่เป็นลานสำหรับปาร์ตี้เล็กๆมีอ่างล้างมือสำหรับแบบนั่งกินข้าวนอกบ้านให้นะครับอยู่ที่จะเชื่อมต่อกับข้างในได้ครับเหมือนเปิดหน้าต่างบานใหญ่6 เมตรออกมาแล้วก็เดินออกมาปาร์ตี้กันได้เชื่อมเป็นคอนเนคห้องเดียวกันครับแล้วก็มีกลาสเฮาส์1 อันซึ่งกลาสเฮาส์อันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับแอคทิวิตี้ที่เป็นฮ็อบบี้ของเจ้าของบ้านปลูกผักสวนครัวเองที่จะเป็นแบบผักปลอดสารซึ่งของเดิมเนี่ยถ้าเรามาปลูกไว้ข้างนอกเนี่ยก็ต้องมานั่งคลุมผ้าคลุมเต็นท์กันก็เลยมีกลาสเฮาส์ที่เราจะปลูกพืชพันธุ์ไม้ต่างๆหรือเอาเข้าไปดูแลข้างในนั้นได้เลยครับแต่ว่าเรื่องของความร้อนวิทย์เองก็มีแนะนำว่ามันต้องมีการจัดการเหมือนกันใช่ไหมครับใช่ก๊าซเฮาส์มันเป็นของต่างประเทศนะครับก็คือเขาหนาวแต่เขาอยากได้แดดแต่เราอ่ะเป็นเมืองร้อนเราอ่ะร้อนอยู่แล้วแต่ว่าเราอ่ะที่เราจะใช้ก๊าซเฮาส์อะครับวิทย์ว่าโจทย์ก็จะเป็นเรื่องเราพยายามคุมเรื่องแมลงซะมากกว่ากับแสงที่เราจะเพิ่มบางเวลาให้มันแบบนานมากขึ้นด้วยหลอดไฟนะครับก๊าซเฮาส์เนี่ยเราก็เลยมีรีมายไว้ว่าอันหนึ่งเราคงมีมุ้งลวดเพื่อไม่ให้ข้างในมันมีแมลงเข้าไปกับอีกอันนึงคือมันต้องมีการระบายอากาศจริงจังครับอย่างอันเนี้ยเขาก็ต้องเปิดพัดลมระบายอากาศทิ้งไว้นะเป็นช่วงๆหรือว่าเกือบตลอดเวลาที่เป็นช่วงกลางวันเพราะว่าความร้อนมันจะลอยตัวขึ้นแล้วมันก็จะอบตลอดเวลาจนต้นไม้อยู่ไม่ได้ครับนั้นเราต้องดูดออกตลอดเวลาครับถ้าไม่งั้นนี่คือเป็นเตาอบแน่ๆใช่ครับแล้วก็สำหรับบ้านนะครับพอเราเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นสวนแล้วทุกคนจะเห็นว่าบ้านหลังนี้มันเหมือนถูกล้อมด้วยต้นไม้จริงๆข้างนอกมันก็จะเป็นผนังทึบพอบ้านเราเปิดโล่งมากขึ้นใช่ไหมครับเราก็อยากให้เขามี privacy เหมือนเดิมตัวต้นไม้อะครับเราก็เลยใช้เป็นต้นไทรนะครับที่เอามาทำเป็นแนวรั้วซึ่งไทรเนี่ยถ้าเราวางไว้กับผนังทึบเนี่ยตรงนี้เราจะรู้สึกไม่เย็นเพราะว่าผนังมันเป็นตัวบังลมแต่สิ่งที่เราทำกับข้างนอกครับเราเลยทำรั้วให้มันเป็นช่องแนวตั้งเรื่อยๆครับต้นไม้ก็จะแอบสอดออกไปข้างนอกบ้างแต่สิ่งที่เรายังได้ขึ้นมาคือลมมันจะผ่านมาในระยะตัวเราตลอดเวลาเหมือนเราไม่ได้บังลมอยู่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่น่าสนใจนะคือมองจากภายนอกเนี่ยมีความทึบแต่เห็นเป็นร่องอยู่ซึ่งร่องนี้เนี่ยใช้ต้นไม้เป็นตัวเข้าไปปิดร่องนั้นแทนครับทิ้งไว้นิดนึงแล้วกันว่าสวนเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่นี้มันยังมีส่วนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์จะเป็นดีไซน์เป็นเทอร์เรียมเลยนะแล้วก็จะพาทุกคนเข้าไปดูด้วยว่าพอเราอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยมองมาภายนอกเนี่ยมันสามารถเสพพื้นที่สีเขียวได้มากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงจุดที่วิทย์ขยายมาที่เป็นแบบดับเบิลรูปสูงๆของตัวบ้านเดิมนะที่มันเป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ยก็ดีไซน์เป็นกระจกที่แบบสูงๆมากๆเลยนะครับตรงนั้นก็อีกมุมนึงที่สามารถจะมองเห็นสวนได้เต็มๆเลยเดี๋ยวให้วิทย์พาเข้าไปในบ้านครับไปเดินเล่นกันครับเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับโอ้ดูโปร่งมากเลยฮะสามารถจะมองออกไปเห็นสวนโดยรอบเลยแล้วก็นี่เป็นไฮไลท์เทอร์เรียมนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงจุดนี้กันอยากให้วิทย์พูดถึงเรื่องของสเปซแล้วก็การปรับเปลี่ยนก่อนคือย้ำทุกคนอีกทีนึงว่านี่คือบ้านรีโนเวทนะเพราะว่าดูภายในยิ่งดูแบบว่าเหมือนไม่ใช่บ้านเดิมเลยมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับแล้วก็อย่างประตูทางเข้าหรือว่าพื้นที่ต่างๆอะไรครับจริงๆก็คือว่าบ้านตรงนี้ครับที่เราเข้ามาตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นของเดิมเนี่ยถ้าเป็นบ้านเวอร์ชันแรกเลยที่เป็นบ้านจัดสรรเนี่ยเขาจะเข้าบริเวณด้านหลังทุกคนบริเวณด้านนี้ที่เป็นมุกกระจก2ชั้นที่เราเห็นของเดิมคือมุกแบบทางเข้าบ้านเดิมแล้วคราวนี้ครับตอนที่เขาminor change บ้านเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงบางส่วนก็คือเขาย้ายที่จอดรถแล้วก็ย้ายประตูทางเข้านี้ครับไปเพิ่มไว้อันนึงอยู่ตรงบริเวณข้างบันไดข้างนี้เพราะว่าทุกครั้งที่เขาเดินเข้ามาในบ้านนะครับเขาก็จะมองเห็นบันไดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกลับมาที่ห้องนั่งเล่นบริเวณนี้ครับคราวนี้เนี่ยพอเราปรับเปลี่ยนเราก็เลยมองว่าบริเวณมุกทางเข้าตรงนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วละเพราะว่าพฤติกรรมคือการเข้ามาจากลานจอดรถนะครับเราเข้ามาจากลานจอดรถแล้วเนี่ยเราก็เลื่อนมาในอยู่ตำแหน่งที่หน้ามากขึ้นก็คือเข้ามาปุ๊บมาเจอโถงต้อนรับก่อนเป็นชุดรับแขก
นะครับซึ่งบริเวณห้องตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นห้องที่แต่งแบบด้วยเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่ดูเป็น mix and match มีความแบบสีสันนิดหน่อยมีความเป็น Spanish นิดๆครับแล้วก็มองเชื่อมต่อไปกับสวนด้านนอกที่เราจะเห็นก๊าซเฮาส์เห็นลานของเราได้เลยครับส่วนบริเวณเรามองกลับมาด้านนี้เราก็ที่พี่แก๊ปเกริ่นเรามีเทอร์เรียมตรงนี้แหละเป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา Public แต่เราก็ Private ครับบริเวณตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นกระจกที่กั้นระหว่างพื้นที่ด้านหลังที่จะเป็นโถงนั่งเล่นซึ่งเป็นโถงแบบดับเบิลวอลลุ่มยาวมาจนถึงห้องครัวเลยครับตรงนี้ก็จะไว้สำหรับนั่งเล่นทำกิจกรรมประจำวันในทุกๆวันนะครับบริเวณตรงนี้เราก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวบันไดเนี่ยบันไดของเดิมครับเขาก็เป็นสคัลเจอร์โชว์ซึ่งอยู่ตำแหน่งนี้ซึ่งอยู่ตำแหน่งเดิมเลยอันนี้คือบันไดเก่าเลยของบ้านครับตัวบันไดก็จะเข้ามาจากประตูแล้วเห็นบันไดพอเราย้ายมาตรงนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นบันไดตรงๆแล้วเราอยากให้เห็นความต่อเนื่องกันระหว่างข้างบนกับข้างล่างด้วยโถงบันไดที่กว้างขึ้นครับแล้วก็ค่อยเอาเสาเนี่ยที่เป็นเสาใหญ่ๆเนี่ยครับของเดิมเป็นเสาเล็กอันนี้เราห่อขึ้นมาให้เขารู้สึกว่าบ้านที่มันดูโปร่งโล่งมันมีเพียแน่นๆหนักๆอยู่อันนึงนะที่เป็นโถงบันไดที่จะชูดขึ้นไปข้างบนได้ครับเวลาเดินบันไดก็จะเหมือนเป็นซุ้มเดินขึ้นทะลุมิติอีกอันนึงที่อยู่ข้างบนเดี๋ยวค่อยๆได้ถามไปทีละจุดแล้วกันนะครับเริ่มจากบันไดก่อนเลยครับอย่างบันไดพี่จะเห็นว่ามันมีฐานหนาๆด้านล่างเลยเนี่ยอันนี้คือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ของเดิมเป็นปูนที่ห่อด้วยหินควอตซ์ครับแต่ว่าจริงๆตัวฟังก์ชันฐานเนี่ยอันเดิมมันคือชานพักบันไดคือเป็นชานพักด้วยเป็นฐานรับบันไดเหล็กด้วยครับแล้วเราก็เลยเปลี่ยนว่าเราเปลี่ยนทิศทางการขึ้นบันไดนะจากการที่เดินจากห้องนั่งเล่นขึ้นไปเป็นตัว L อะครับย้ายไปเป็นตรงๆวิ่งไปที่ห้องนั่งเล่นด้านนู้นที่เป็นห้องใหม่เลยครับพอเราปรับเปลี่ยนเนี่ยเราก็เก็บฐานอันเดิมไว้แล้วเราก็ฟินิชใหม่ด้วยผิวที่เป็นกระเบื้องหินครับคือตอนแรกมันเป็นตัว L ใช่ไหมเป็นแบบลงมาเนาะแล้วก็ค่อยหักกลับมาห้องเราครับอันนี้ก็คือปรับเปลี่ยนไว้แต่คงฐานไว้ครับซึ่งอย่างอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าการที่วิทย์เลือกทำให้ตัวเสาเนี่ยมันเป็นเสาแบบใหญ่ๆหนาๆเลยเพื่อให้มันไปด้วยกันกับตัวฐานนี้ด้วยไหมใช่เพราะว่าถ้าของเดิมครับก็เป็นเสากลมๆอยู่3ต้น4ต้นเราจะรู้สึกว่าบ้านนี้มันโล่งคือโล่งเยอะเกินไปมันก็รู้สึกไม่ได้สวยเราก็เลยคิดว่าการที่เราบาลานซ์คือเรามีพื้นที่โล่งนะกระจกเยอะเสาซ่อนกับหน้าต่างไปแล้วเนี่ยเสาอันไหนที่เราอยากโชว์เราโชว์ขึ้นมาเป็นภาษาของงานออกแบบแทนครับโอเคฮะทีนี้อย่างมุมนี้เองเนี่ยเมื่อกี้ที่วิทย์บอกพอมองไปเนี่ยนอกจากเห็นสวนแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเป็นประตูที่เปิดออกไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีต้นลีลาวดีซึ่งนี้ก็เป็นต้นหลักที่เราเก็บเอาไว้ครับแล้วก็ในส่วนของมุกเองก็จะเห็นว่าโดยรอบมันก็เป็นกระจกเหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนจากการที่เป็นทางเข้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนยื่นที่วางเป็นแบบที่เก็บรองเท้าอะไรอย่างนี้ได้นั่งเล่นได้ด้วยครับอ่านหนังสือได้แล้วก็คอนเนคชั่นที่ระหว่างข้างในกับข้างนอกก็จะเกิดจากมุกนี้แหละครับเพราะว่าผนังเราค่อนข้างทึบมากขึ้นใช่ไหมครับเวลาอันเนี้ยเรามองผ่านมุกนี้ไปเราก็จะเห็นว่ามีใครมาที่หน้าประตูบ้านนะเราจะเปิดรับหรืออะไรอย่างไรครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องเล่าเลยก็คือเรื่องของการจัดการพื้นที่ตรงนี้ว่ามันเป็นส่วนของ Public หน่อยคือเราจะรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่เจ้าของอาจจะไม่สามารถนั่งแบบเอกเนกขนาดนั้นได้นะคือมีความรับแขกประมาณนึงแล้วก็ในส่วนของเทอร์เรียมเนี่ยกับตัวอย่างบันไดเองก็ตามมันก็เป็นจุดที่ค่อนข้างจะแบ่งแยกสเปซแล้วก็ขวางไว้เหมือนกันนะว่าโอเคตรงนี้ Public นะแต่ถ้าคุณเดินผ่านไปเนี่ยเป็นส่วนตัวแล้วใช่ครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของตัวเทอร์เรียมตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าลักษณะมันเป็นเหมือนส่วนโชว์นะแต่จริงๆอยากรู้เหมือนกันว่าก่อนที่จะมาเป็นอันเนี้ยมันมีดีไซน์อื่นไหมเช่นแบบมันจะเป็นบ่อปลาได้หรือเปล่าหรือจริงๆอยากให้เป็นสวนต้นไม้ลักษณะแบบอื่นๆอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ทำไมถึงมาจบที่ดีไซน์แบบนี้ครับตรงนี้เนี่ยตอนที่เราออกแบบกันนะครับมันสิ่งที่ต้องการอันนึงจากการออกแบบบ้านหลังนี้คือเราอยากให้เขามีมิติที่รู้สึกว่าบ้านมันเป็นบ้านหลังใหม่เราก็เลยใช้วิธีว่างั้นเราจะเปลี่ยนแกนของบ้านนะจากบ้านที่เป็นโอเพนแปลนกว้างๆเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับเราเปลี่ยนให้เขาเป็นบ้านที่เป็นแนวยาวมากขึ้นเน้นแกนตามการใช้งานเราก็เลยเอาส่วนตรงนี้ครับซึ่งจริงๆสมัยก่อนมันคือห้องนั่งเล่นมันก็อาจจะเชื่อมเปิดโล่งเลยใช่เราก็แบ่งครึ่งนึงของห้องนั่งเล่นมาเป็นห้องรับแขกด้านนี้แล้วก็เอาตัวนี้เนี่ยเป็นเทอร์เรียมเข้ามาซึ่งเทอร์เรียมที่เราเว้าเข้ามาครับตอนแรกเราก็มีดีไซน์ว่าเราอยากจะให้มันเป็นการ์เด้นที่แลนด์สเคปเนี่ยมุดเข้ามาเหมือนห้องนั่งเล่นเนี้ยเป็นกลาสเฮาส์ยื่นออกไปข้างนอกบ้านแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าพื้นที่ข้างในเนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะทั้งเราไม่อยากรื้อฝ้าหลังคาเดิมยังไงมันก็จะเป็นพื้นที่ในร่มครับเราก็เลยใช้ว่างั้นเราทำเป็นสวนถาดเหมือนเป็นถาดที่ยาวจากข้างในบ้านนะครับไหลออกไปต่อเนื่องข้างนอกบ้านไปจนถึงด้านนอกเลยแล้วด้านในเนี่ยเราก็มีการแต่งด้วยการจัดแบบสวนถาดแต่อัพสเกลสวนถาดขึ้นหินเป็นก้อนใหญ่ขึ้นมีมอสเล็กน้อยมีไม้พุ่มแล้วก็มีปลามาช่วยให้ดูมีฟิกเกอร์แอนด์กราวของสวนถาดมากขึ้นซึ่งอันนี้ทางคุณนัทก็ช่วย
คิวเลตให้ว่าจะต้องเป็นอะไรอย่างไรครับแล้วเราก็ใช้ฝ้าด้านบนเนี่ยที่เป็นบาริซอลแบบหลอดไฟสังเคราะห์แสงได้ครับแต่ว่าเขาจะช่วยได้ประมาณนึงนะครับเราต้องใช้คำนี้คือใบไม้พวกนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับได้เป็นไม้ที่ไม่ต้องการแสงมากจนเกินไปเพราะว่าถ้าไม้ที่ต้องการแสงมากก็ควรจะไปอยู่ท้ายๆของสวนด้านนู้นที่เป็นภายนอกแต่ว่าคือแสงก็สำคัญถ้าไม่งั้นก็อาจจะตายได้ใช่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่อับมันคือในบ้านเลยครับที่มีรูเล็กๆทะลุเข้ามาแต่ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตรงส่วนปลายเนี่ยก็คือเปิดโล่งนะโดนฝนตรงๆโดนฝนตรงเลยฝนก็คือสาดเข้ามาได้ใช่ครับโอเคครับให้วิทย์พูดถึงอีก1ห้องแล้วกันจะเห็นว่าเป็นห้องแมวนะอันตรงนี้จริงๆมันมีฟังก์ชันอื่นไหมหรือว่าจริงตั้งใจเป็นห้องเลี้ยงแมวเลยจริงๆตำแหน่งของห้องแมวครับคือที่จอดรถเก่าของบ้านครับที่เราบอกว่าจอดได้2คันแล้วแคบๆนิดนึงตัวห้องแมวเนี่ยเราเรียกว่าห้องอเนกประสงค์ที่เราทำให้เป็นเซมิเอาท์ดอร์คือวิธีดีไซน์หรือการใช้เท็กเจอร์ครับจะเปลี่ยนเป็นเหมือนกับกึ่งภายนอกหน้าต่างเยอะขึ้นเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ได้อย่างพื้นก็กระเบื้องอะไรพื้นก็กระเบื้องฝ้าก็เป็นแบบฝ้ากรุลายไม้โชว์คานปลอมๆให้เหมือนกับเดคอเรชั่นว่าฉันอยู่ภายนอกของบ้านนะครับแล้วหน้าต่างก็จะเปิดเยอะนิดนึงดูเป็นเหมือนกับการ์ดเฮาส์แบบส่วนต่อเติมของบ้านในพวกยุโรปตรงนี้ครับเราก็มองว่าห้องนี้จริงๆเป็นห้องอเนกประสงค์ที่จะไว้จัดแบบปาร์ตี้ในร่มก็ได้หรือว่าจะไว้เป็นฟิตเนสก็ได้แล้วก็ฟังก์ชันกลับมาเป็นของน้องแมวเพราะว่าน้องแมวจะได้ไม่เข้ามาซุกซนในบ้านมากเกินไปครับซึ่งในห้องนี้เราก็จะมีดีไซน์สำคัญอันนึงก็คือว่าห้องนี้ครับจะประจันอยู่กับทางเข้าที่จอดรถกับทางเข้าหลักของบ้านคือทุกคนจอดรถเสร็จปุ๊บจะมองเห็นเจอห้องนี้เลยเป็นห้องโชว์นี่แล้วเป็นห้องโชว์เราทำเป็นผนังตกแต่งชิ้นนึงนะเป็นรูปภูเขาครับซึ่งไอ้ตรงนี้เวลาเราเปิดไฟเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเหมือนห้องนี้เป็นเวลคัมคอร์ดก่อนแล้วเราค่อยเดินเข้ามาในบ้านโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราเดินไปดูในตัวบ้านกันต่อครับได้ครับตอนนี้วิทย์พาเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับซึ่งพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มมีความ private มากขึ้นแล้วก็จะเป็นฟังก์ชันที่เป็นครัวนะครับมี dining แล้วก็จะมี living อย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกเรื่องของสเปซก็คือจะเห็นว่ามันค่อยๆโปร่งขึ้นจนตรงนั้นก็เป็นดับเบิลรูมเลยใช่มองออกไปก็จะเห็นสวนจริงๆพอพูดเรื่องมุมมองเห็นสวนเนี่ยเราย้ำอีกทีนึงนะว่าแบบตอนแรกที่วิทย์บอกว่าเป็น1โจทย์เลยนะซึ่งพอมาถึงเนี่ยก็ต้องบอกว่ามุมเนี้ยเราเห็นเลยว่าเราสามารถเสพพื้นที่สีเขียวเสพสวนได้เต็มที่จริงๆตอบโจทย์อย่างที่วิทย์พยายามตั้งใจให้เกิดขึ้นแล้วแหละว่าแบบเจ้าของบ้านแต่เดิมอาจจะไม่ได้อยากออกข้างนอกมากแต่อย่างน้อยการอยู่ข้างในเนี่ยก็ได้สุนทรียะของพื้นที่สีเขียวเต็มที่เลยนะโอเคทีนี้เรามาเริ่มไล่ฟังก์ชันมุมแรกตรงนี้กันก่อนนะครับมุมนี้ก็จะเป็น pantry แล้วก็ด้านหลังตรงนี้มีประตูเป็นไทยคิทเช่นเป็นครัวไทยครับซึ่งบริเวณตรง pantry ตัวนี้ก็ในอดีตก็เป็น pantry แหละแล้วก็มีครัวไทยแต่เป็น pantry เล็กๆที่ไว้สำหรับแค่เตรียมอาหารหรือว่าชงกาแฟตอนเช้าง่ายๆแต่ว่าพอเราทำบ้านหลังนี้ขึ้นมาใหม่ครับเราก็มีการคุยกับทางเจ้าของบ้านว่ากิจกรรมตรงนั้นเนี่ยไทยคิทเช่นเนี่ยจริงๆมันเป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับทำอาหารแบบสนุกสนานเต็มที่แต่ว่าเวลาเราจะทำขนมทำกาแฟดิฟกาแฟมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ proper เท่าไหร่งั้นเราก็เลยใช้วิธีว่าบริเวณตรงนี้ครับเราทำให้เป็น big pantry ก็เลยกลายเป็น kitchen ขึ้นมาคือบริเวณด้านหลังพี่แก๊ปก็จะเป็นโซนแทนที่เปียกที่ไว้เตรียมอาหารเตรียมขนมครับส่วนด้านนู้นก็เป็นแพนที่แห้งที่เป็น dry pantry สำหรับทำกาแฟอย่างเดียวก็แยกชัดเจนเลยนะใช่แยกกันชัดเจนเลยครับแล้วก็อยู่ติดกับตู้เย็นด้วยใช้งานได้ง่ายนะครับตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่จอยในเรื่องกิจกรรมก็จะเป็นไอแลนด์ขนาดใหญ่หน่อยนะครับมีฮูดมีฮอปอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีพื้นที่เตรียมขนมด้านนี้ค่อนข้างเยอะซึ่งครัวอันนี้ที่เราใช้เนี่ยเราใช้ของ Polyform นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของอิตาลีที่มีเทคนิคในการจัดพื้นที่ค่อนข้างใช้ประสิทธิภาพได้ดีอย่างเช่นบริเวณด้านหลังก็จะเห็นเป็นมีตู้เก็บของใช่ไหมครับมีลิ้นชักมีตู้แบบต่างๆมีการจัดเรียงพื้นที่ด้านในค่อนข้างดีแล้วก็มีเช็คเกอร์ด้านหลังที่อยู่บริเวณแบ็กสเปซทำให้เราสามารถเก็บเครื่องใช้งานได้มากขึ้นด้วยครับแต่ในส่วนของขนาดเนี่ยก็คือทางเจ้าของ request มาเลยใช่ไหมว่าอยากได้ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็โอ้โหมีทั้งไอแลนด์ที่กว้างยาวมากแล้วด้วยนะข้างหลังยังมีแบบเคาน์เตอร์ชิปผนังอีก2ฝั่งแบบนี้อีกต้องวิทย์คิดมูดถึงเวลาทางเจ้าของบ้านทำขนมคุกกี้อะไรเงี้ยครับก็จะถูกจัดวางมีเตามีเครื่องปั่นมีเครื่องนวดได้เต็มที่อีกอันนึงที่เราเติมขึ้นมาเราก็เลยเติมในส่วนที่เป็น hanging shelf ข้างบนเพื่อให้รู้สึกว่าบริเวณตัวไอแลนด์นะเขามีจุดดึงดูดสายตาด้วยกันนะครับไม่เรียบจนเกินไปครับค
คือเรื่องของขนาดพื้นที่ครัวหรือว่า pantry เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องแบบว่า individual เหมือนกันนะแล้วแต่บ้านเลยบางบ้านพี่ก็จะเห็นว่าเนี่ยตั้งใจลงทุนกับขนาดครัวแบบนี้เลยนะใหญ่ๆกว้างๆเลยแล้วก็เรื่องของการเลือกแบรนด์ก็สำคัญอย่างนี้ที่วิทย์บอกเป็นของแบรนด์ Puriform นะครับซึ่งก็จะเป็นแบรนด์อิตาลีที่แบบว่าเขามีประวัติมายาวนานมากแล้วนะก็มีชื่อเสียงชุดครัวเนี่ยบอกนิดนึงว่าเป็นโมเดลชื่อรุ่นว่าอาเรียนะครับจะเห็นว่ามันจะมีความฟูลฟังก์ชันมากๆเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาชอบในการทำครัวแล้วก็เมื่อกี้ตรงที่วิทย์บอกไปเนี่ยด้านหลังตรงเนี้ยมันจะเป็นฟังก์ชันพิเศษเป็นซิกเนเจอร์ของ Puriform เลยเป็นเขาจะเรียกว่าเป็นเชคเกอร์นะครับถ้าเป็นแบบชุดครัวทั่วไปเนี่ยที่เป็นเคาน์เตอร์ชิปผนังเนี่ยมันจะเป็น backsplash ก็คือลักษณะเหมือนเป็นกระเบื้องเป็นอะไรแบบนี้แค่เรียบๆเลยอ่ะไม่มีฟังก์ชันอะไรแต่นี้พอเป็นเชคเกอร์แล้วเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่เราสามารถจะวางอุปกรณ์ต่างๆได้แล้วเขาก็มีดีเทลเพิ่มเติมอย่างเช่นตรงเนี้ยเป็นกล่องเก็บของแบบนี้นะแต่ว่าด้านหลังเขาจะมีการทำเป็นเหมือนแบบตะขอเกี่ยวไว้ได้นะครับอันนี้เราสามารถจะเกี่ยวแล้วก็เปลี่ยนย้ายตำแหน่งได้ก็เป็นดีเทลที่น่าสนใจแล้วก็พวกลิ้นชักต่างๆเนี่ยมันจะเป็นดีไซน์มาเป็นฟังก์ชันแบบ pull out นะครับซึ่งอันนี้ก็จะใช้งานได้ง่ายเป็นแบบ soft close ก็จะช่วยในเรื่องของการลดแบบ blind spot ต่างๆได้ถ้าเกิดใครที่ชอบทำครัวจริงๆอ่ะการที่เราได้ลงทุนกับครัวพี่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่ามันก็เป็นการเติมเต็มแบบไลฟ์สไตล์งานอดิเรกของเราอีกแบบนึงถ้าเกิดว่าใครสนใจชุดครัวหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ของ Puriform เนี่ยสามารถจะเข้าไปดูได้ที่โชว์รูม Architectura นะครับซึ่งจะอยู่ที่ซอยต้นสนตรงข้ามสถานทูตเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีใส่คอนแทคต่างๆไว้ให้ที่ description ใต้คลิปด้วยครับจากส่วนของครัวครับตอนนี้เราเดินต่อมา dining แล้วก็ส่วน living นะครับอันนี้คือเป็นหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจมากแล้วก็เพลินเราเห็นจังหวะที่แสงสวยพอดีเลยวิทย์ให้วิทย์พูดนิดนึงอันนี้คือเป็นส่วนที่3ส่วนหลังบ้านนะที่อยู่หลังบ้านเป็นพ็อกเก็ตเล็กๆที่อยู่ข้างๆห้องครัวของเดิมมาครับก็จะโดนบังไว้ระหว่างบ้านแล้วก็เป็นซอกที่เป็นทางเชื่อมบ้านพอเราทำทางเชื่อมเข้าหากันนะครับส่วนนี้จริงถูกตัดขาดออกไปแล้วเราก็เลยดีไซน์คุยกับคุณนัทแลนด์สเคปพร้อมกันว่างั้นเดี๋ยวเราจะทำให้เราคอนเนคกลับมาได้นะผ่านการเจาะช่องหน้าต่างที่สูงฟูลเฟรมเลยครับฟูลไฮท์เลยแล้วให้ตำแหน่งเนี่ยอยู่ตรงกลางต้นปีบเดิมของบ้านแล้วคุณนัทก็จะดีไซน์ต้นไม้ให้มันเหมือนกับเป็นพิกเจอร์เลสเป็นเหมือนภาพวาดที่ไว้อยู่ในกรอบภาพนี้ครับแดดที่มันอ้อมด้านหลังของบ้านทางทิศใต้อะครับก็จะสาดเข้ามาแล้วก็เกิดเป็นเงาที่มีใบไม้ระยิบระยับตลอดเวลามันก็จะดูเป็นบ้านมีชีวิตชีวามากขึ้นครับถือเป็นอีกหนึ่งมุมที่สวยนะแล้วก็รู้สึกว่าพอมันตั้งใจจัดวางมาแบบนี้มันก็ส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราแล้วก็อย่างหนึ่งที่พี่ชอบคือเวลามันมีการรีโนเวทอ่ะมันจะต้องมีมุมแบบที่ถูกทิ้งร้างไว้อะที่ไม่เกิดประโยชน์แล้วอะแต่สุดท้ายเนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่าการดีไซน์พอสถาปนิกหรือว่าแลนด์สเคปเข้ามาทำงานอะมันเปลี่ยนให้พื้นที่เหล่านั้นที่มันไร้ค่ามันกลายเป็นถูกมองเห็นนะเวลากินข้าวก็จะมองเห็นทั้งข้างหลังแล้วก็ข้างหน้านี้ได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อมาด้านหลังนี้ครับวิทย์อันนี้เล่าให้ฟังถึงสเปซนิดนึงในส่วนของพื้นที่บ้านเดิมกับบ้านเก่าเนี่ยมันแบ่งกันตรงไหนนะมันแบ่งกันบริเวณตรงที่ทุกคนเห็นกรอบภาพตอนนี้เลยครับก็คือเราเห็นจากห้องครัวเมื่อกี้สุดห้องครัวก็คือหมดบ้านแล้วส่วนที่เราเห็นโต๊ะกินข้าวตรงนี้อยู่ในส่วนทางเชื่อมครับแล้วก็ส่วนที่จากที่วิทย์กับพี่แก๊ปยืนตรงนี้ก็จะกลายเป็นบ้านหลังเล็กซึ่งของเดิมเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับแล้วก็มีห้องใต้หลังคาอยู่อันนึงคราวนี้ก็จะมีห้องน้ำซ่อนอยู่ด้านหลังเป็นของเดิมเลยนะครับสิ่งที่เราทำกันก็เลยเราเอาพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นดับเบิลวอลลุ่มสูงโปร่งขึ้นไปเลยนะครับต่อเนื่องกันทีละสเต็ปตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีชั้นลอยซึ่งทดแทนการมีห้องใต้หลังคาเดิมแต่ห้องใต้หลังคาของเดิมเราต้องพับบันไดลงมาเหมือนด้านฝรั่งแล้วเราก็จะไม่ได้ขึ้นไปอีกเลยเราก็เลยบิวขึ้นมาว่างั้นเราทำผนังมีบันไดซ่อนอยู่ด้านหลังครับขึ้นไปเป็นมุมอ่านหนังสือสบายๆอยู่ข้างบนได้เราก็จะเห็นสวนข้างนอกครับเวลาเราเทควิวผ่านกระจกสูง6เมตรออกไปเนี่ยเห็นต่างระดับกันมีมิติที่ไม่เหมือนกันระหว่างข้างล่างกับข้างบนครับแล้วก็รู้สึกโปร่งโล่งมากขึ้นบริเวณด้านหลังด้านนี้นะครับพี่แก๊ปก็จะซ่อนเป็นที่ทำงานเป็นมุมทำงานเล็กๆของทางเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวซ่อนอยู่ข้างหลังครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติพื้นที่เสียวข้างนอกได้ชัดเจนเลยเพราะว่าตรงนี้วิทย์เจาะเป็นแบบโอ้โหเป็นกระจกใหญ่มากๆนะครับนี่เต็มแผ่นเลยนะกี่เมตรนะ6 เมตรนอนติดตั้งอะไรก็น่าจะหนักน่าดูแต่ตอนเปิดนี่สบายอยู่ใช่ไหมก็เป็นสมูทซอฟต์โค้ดครับก็คืออันนี้เพื่อให้มองเห็นเต็มๆเลยแล้วก็ชอบที่เมื่อกี้วิทย์บอกว่าพออยู่ข้างล่างกับข้างบนมันก็จะคนละมุมมองกันนะทีนี้ในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยบ้านเดิมที่มันเป็นเรือนเล็กเนี่ยครับคือโครงสร้างเขาเป็นแบบ
เขาเป็นโครงสร้างปูนที่ตอกเสาเข็มมาจริงๆความลึกพอๆกับตัวบ้านเดิมคือบ้านเก่ากับบ้านที่ต่อเติมหลังเล็กเนี่ยความลึกเสาเข็มพอๆกันอัตราการซุดนะครับจริงๆเขาเลยนิ่งแต่ว่าสิ่งที่จะไม่เท่ากันคือระดับพื้นครับในการรีโนเวทเนี่ยเราก็จะต้องเหมือนกับมีการปรับแอดจัดตามหน้างานสิ่งหนึ่งที่รีโนเวทซีเรียสมากๆก็คือน้ำหนักที่ไปเพิ่มให้กับโครงสร้างคือถ้าเราเพิ่มปูนเพิ่มความหนาให้มันเท่ากันไปหมดมันอาจจะทำให้พื้นฝั่งนี้ซุดก็ได้จากน้ำหนักที่เขาไม่เคยมีอยู่ก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับเช่นเราใช้โฟมแทนการเทปูนหนาๆแล้วค่อยเทปูนบางๆปิดทับแต่ว่าเราไม่ได้ให้มันหยุ่นๆนะเราแค่เอามันมาแทนการแบบเทปูนลงไปเพราะว่าโฟมเวลาเราอยู่เป็นกรอบอะครับมันแน่นเลยแล้วเราก็เทปูนทับเลยครับจุดหนึ่งที่อยากถามเบสนะครับก็คือพื้นที่ตรงกลางตรงนี้ถ้าเกิดว่าของเดิมอ่ะมันก็จะเป็นพื้นที่ outdoor ข้างนอกใช่ไหมคือคล้ายๆกับเป็นช่องว่างระหว่างบ้าน2หลังทีนี้ตรงนี้พอเราทำมามันก็จะเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมต่อแล้วถ้ามันจะเกิดการแตกร้าวหรือแยกกันอ่ะไอ้ตรงนี้ก็คือมีส่วนสำคัญเหมือนกันใช่ไหมตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญเลยแต่ว่าของเดิมอะครับตอนที่มันเป็นทางเชื่อมแบบ outdoor ครับมันซุดมันแยกเพราะว่าเราไม่ได้วางการเชื่อมของโครงสร้างดีๆตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่าเรามีเสาบ้านเก่ากับเสาบ้านใหม่ในตำแหน่งที่เราคอนโทรลได้แล้วงั้นเราทำคานใหม่ชิ้นนี้ขึ้นมาที่จะผูกเหล็กเข้าไปกับเหล็กโครงสร้างเดิมได้ครับเขาก็จะเหมือนกับคราวนี้เขาได้เพิ่มเป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะแต่ว่าส่วนไหนที่เราต่อเติมใหม่ครับเช่นอย่างที่เราเห็นโรงรถด้านหน้าโรงรถเป็นต่อเติมใหม่ทั้งชิ้นเลยเราก็จะแยกเขาออกจากตัวตึกเลยคือถ้าเขาจะซุดเขาจะซุดของเขาเองครับแต่ตัวนี้สเตเบิลแล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการรั่วที่ตรงนี้บอกว่าหลังคามันจะต่ำกว่านิดนึงนะมันจะเป็นคนละท่ากันใช่ไหมใช่คือถ้าไอตัวนี้มันฟิกซ์แล้วมันไม่รั่วครับเราก็พยายามทำให้มันอยู่อันเดอร์เพื่อไม่ให้มันมีน้ำไหลย้อนเข้าไปครับโอกาสที่จะรั่วก็ได้น้อยลงครับเราก็เลยเกิดเป็นระดับที่2ขึ้นมาถ้าเกิดให้วิทย์เล่าให้ฟังนิดนึงไหมว่าหลังคา3ส่วนทั้งบ้านเดิม2ชั้นส่วนเชื่อมตรงกลางตรงนี้แล้วก็ส่วนใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยโครงสร้างหลังคามันเป็นยังไงบ้างโอเคของเดิมครับมันจะเป็นโครงสร้างบ้านเก่าเลยนะที่เป็นโครงสร้างเหล็กแต่ว่าหลังคาเขาเป็นทรงปั้นหยาที่เราเห็นสีเขียวครับปูด้วยกระเบื้องซีเมนต์นะครับไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะวางอยู่บนเสาปูนปกติของเขาเลยแต่ส่วนที่เราต่อเข้าไปใหม่ครับด้วยการที่เราต้องซีเรียสเรื่องน้ำหนักโครงสร้างเหมือนเดิมเราเพิ่มชั้นลอยเราเอาหลังคาซีเมนต์ออกเราก็ต้องทดแทนด้วยน้ำหนักหลังคาที่ไม่หนักเกินไปงั้น2ส่วนนี้ครับเราจะใช้ที่เป็นเมทัลชีทบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นหมาแหงนครับจริงๆแล้วแหงนมาเก็บด้านหลังก็ลงไปใช่ส่วนหลังคายืดๆตัวนี้ก็คือแหงนด้วยเก็บด้านหลังเหมือนกันแต่แหงนที่องศาน้อยมากแค่3องศาครับเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไม่มาเลอะเทอะบริเวณด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็ไปเก็บเข้ารางน้ำด้านหลังบ้านก็จะเรียบร้อยขึ้นครับแล้วตรงจุดที่มันเชื่อมต่อกันนะเป็นรอยต่อระหว่าง3ส่วนนะฮะก็จะมีแฟชชิ่งครับก็คือเราจะมีขอบที่เป็นเอาหลังคาเนี่ยสอดไว้ใต้คิ้วปูนอีกทีนึงเพื่อให้น้ำเนี่ยไม่ย้อนเข้าไปตามร่องครับทั้ง2ข้างก็จะเหมือนกันก็จะมีขอบปูนทะลุหลังคาขึ้นไปเพื่อทำตัวเองเป็นแฟชชิ่งทั้งหมดครับอันนี้ก็เป็นดีเทลที่อาจจะต้องดูกันละเอียดนิดนึงนะเวลาที่เราจะมีการต่อขยายอะไรนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะเกิดพวกอย่างนี้ได้ทั้งเรื่องของโครงสร้างซุดหรือปัญหาการรั่วซึมอะไรแบบนี้ก็เดินขึ้นมาชั้น2แล้วบันไดนี่แบบสวยเลยนะตัวโครงสร้างของมันคือมันเป็นแบบนี้มาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมพี่ใช่ครับตัวนี้เป็นบันไดเดิมเลยของบ้านแต่ว่าทำมาตอน minor change เวอร์ชัน2ของเดิมเนี่ยเขาเป็นบันไดที่เป็นบันไดเหล็กกับราวกระจกสเตนเลสครับแล้วสเตนเลสมันก็เหมือน out of trend ไปแล้วเนาะเราก็เลยเอาเก็บโครงกระดูกของเขาไว้ซึ่งกระดูกเขาเป็นตัว V ไม้แผ่นเดิมมาทำสีใหม่แล้วมาเชื่อมกับกระจก2ข้างเพื่อให้รู้สึกว่าบันไดตัวนี้มันไม่ได้บังวิวส่วนใดส่วนหนึ่งนะแต่ก็ยังโชว์สตรัคเจอร์ของเขาอยู่มันเป็นจุดเด่นของบ้านเหมือนกันนะแล้วพี่ว่าโครงสร้างนี้มันก็ดูน่าสนใจดีตรงนี้หลายๆคนก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นอย่างตอนแรกที่เราคุยกันว่าไอตัวเสา4ต้นเนี่ยที่ตั้งใจทำให้มันใหญ่เลยครับเราก็จะเห็นความต่อเนื่องระหว่างชั้น2กับชั้น1เหมือนความหนาแน่นมันลงไปถึงข้างล่างนะบ้านเรามั่นคงแข็งแรงครับทีนี้พอเราขึ้นมาชั้น2เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ของโล่งๆนะแล้วก็จะมีหิ้งพระอยู่นะครับจุดที่น่าสนใจคือฝั่งนี้เองก็เห็นต้นไม้เหมือนกันให้วิทย์เล่าถึงการดีไซน์บริเวณนี้หน่อยก็สำหรับชั้น2พอเราเดินขึ้นมาจากบันไดครับก็จะเป็นโถงห้องพระแล้วก็โถงนั่งเล่นที่มุมหน้าบ้านส่วนทางซ้ายเนี่ยก็จะกลายเป็นห้องนอนของลูกสาวแล้วก็เดี๋ยวท่านนี้ก็จะกลายเป็นห้องนอนใหญ่ของบ้าน
ครับตรงนี้เองมันจะเห็นต้นเหลืองปรียทรใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตรง entrance ทางเข้าด้านหน้าเลยเป็นต้นไม้ที่เป็น entrance court แล้วพอข้างบนเราก็ใช้ด้านนี้แหละเป็นการที่จะให้เขาบังวิวไม่ให้เราเห็นบ้านข้างๆแล้วก็ช่วยกรองแดดที่ตะวันตกให้กับเราด้วยโอเคครับงั้นจากตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนหลักกันครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ภายในห้องนอนแล้วนะครับซึ่งจุดที่มีความน่าสนใจแล้วก็แปลกตาเลยก็คือตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นผนังกระจกซึ่งพี่เห็นกับตอนเดินขึ้นบันไดมาแล้วโดยปกติห้องนอนก็จะค่อนข้างมีความแบบprivate นิดนึงเนาะแบบเป็นผนังทึบอะไรเงี้ยแต่ทำไมบ้านหลังนี้เจ้าของถึงอยากให้มันมีผนังกระจกแบบนี้คิดว่าเป็นความชอบของเจ้าของบ้านด้วยเพราะว่ากระจกบานนี้ครับเป็นกระจกเก่านะตั้งแต่ตอนที่ทำบันไดเลยคือตัวบันไดอะครับมาพร้อมกับกระจกนี้เขาอะอยากจะให้มันมองเห็นแล้วเปิดโล่งมากกว่าการเป็นห้องนอนที่มันอึดอัดเราก็เลยมีกระจกนี้เก็บไว้ให้เหมือนเดิมเพราะว่าไม่เสียหายเลยครับยังอยู่ได้ดีเลยเราก็แค่ฟินิชตัวรอบๆเขาใหม่ให้เขาสวยไปแมทช์กับของที่เราทำใหม่นะครับแล้วก็แมทช์ด้วยม่านโปร่งสีดำที่จะทำให้เห็นเหมือนการกรองแสงวับๆแวมๆแต่ยังรู้สึกถึงความโล่งอยู่ส่วนด้านตรงข้ามกันเนี่ยก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่เป็นcorner window อีกอันนึงซึ่งจริงๆห้องนี้ก็คืออยู่บนห้องรับแขกข้างล่างตำแหน่งเขาคือห้องนอนเก่าห้องนอนหลักเดิมเลยของบ้านครับแต่สิ่งที่เราปรับกันก็คือมุมด้านนี้เนี่ยเขาจะได้มองเห็นสวนเหมือนกันกับด้านล่างดังนั้นเนี่ยห้องนี้จากที่ห้องที่เป็นแคบๆหรือว่ารู้สึกอึดอัดนะครับเขาก็ได้รู้สึกว่าเขาทัชกับทั้ง interior space แล้วทัชกับ landscape space ได้นะสามารถมองเห็นต้นลีลาวดีได้เห็นสวนเห็น glass house อะไรแบบนี้เนาะครับใช่แล้วก็ถัดเข้าไปด้านในครับก็มีประตูบานเลื่อนเนอะแต่พอเปิดออกก็จะเห็นว่าเป็นส่วนห้องน้ำแล้วก็น่าจะต้องมี walk-in closet ด้วยเล่าถึงดีไซน์ห้องน้ำนิดนึงใช่สำหรับตัวห้องน้ำอะครับพี่แก๊ปห้องน้ำนี้เป็นตำแหน่งห้องน้ำเดิมครับแต่ว่าสิ่งที่เราเวลาเรารีโนเวทอะครับสิ่งที่เราซีเรียสก็คือว่าเราจะเจาะท่อแล้วจะลงถึงถังบำบัดเดิมหรือถังบำบัดที่เราจะเดินระบบได้ยังไงบ้างซึ่งพอเรารีโนเวทพร้อมกับการสำรวจของวิศวกรกับผู้รับเหมาเนี่ยเราก็พบว่าเราคงไม่คุ้มถ้าเราจะย้ายตำแหน่งท่อดังนั้นวิธีการที่เราออกแบบอะครับคือเราตำแหน่งท่อเดิมเลยตำแหน่งห้องน้ำใกล้เคียงเดิมแต่ว่าวิธีการกั้นห้องน้ำเป็นวิธีการกั้นใหม่เพื่อให้เรารู้สึกว่าห้องน้ำมันดูโปร่งขึ้นโล่งขึ้นแล้วก็น่าใช้งานมากขึ้นครับโดยเราจะแบ่งโซนเป็น2โซนก็จะเป็นแบบโคลเซ็ตกับห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยสำหรับบ้านนี้ห้องน้ำจะถึงก่อนเพราะว่าตำแหน่งของโคลเซ็ตจริงๆแล้วคือห้องนอน3เก่าของบ้านเวอร์ชัน1เลยครับดังนั้นจะเป็นการที่เราขยายออกไปด้านหลังห้องน้ำก็จะกลายเป็นส่วนที่เราค่อนข้างเปิดโล่งไม่มีประตูกั้นแล้วครับเพราะว่าจริงๆห้องน้ำส่วนนี้เป็นส่วนแห้งเรามีส่วนเปียกแยกอีกรอบนึงนะครับเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นก้อนหินที่ตกแต่งผนังอยู่เป็นสโตนเซอร์เฟซที่เป็นกระเบื้องต่อลายกันอย่างดีเลยเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นปลายตาสำคัญนะที่มีลูกเล่นที่จะให้เราเดินเข้าไปได้ครับลวดลายที่เราเห็นบนกระเบื้องเนี่ยมันก็ค่อนข้างอิมแพคนะเพราะมันเป็นแผ่นใหญ่ด้วยแล้วก็มันทำให้ฟีลบรรยากาศในห้องมันก็ดูมีความหรูหรามีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือตัวกระจกที่ทำเป็นเชฟฟอร์มวงกลมนะใช่กระจกกลมใหญ่ครับเพื่อให้ห้องน้ำดูโล่งแล้วก็น่าสนใจขึ้นมาครับทีนี้อีกจุดหนึ่งก็คือตัว walk-in closet นะครับอันนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าที่มีการคุยเกริ่นไว้แล้วว่าเป็นของ Polyform แต่ให้วิทย์พูดถึงการดีไซน์นี้ว่าทำไมถึงมีแบบทั้งแบบทึบแบบโปร่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมได้สำหรับตัวโคลเซ็ตนะครับเวลาเราคิดถึงฟังก์ชันการใช้งานเราก็จะพบว่าห้องโคลเซ็ตเราเนี่ยเก็บผ้าอยู่2แบบที่1ก็คือที่เราใช้ประจำบ่อยๆกับอีกแบบนึงคือไม่ค่อยได้ใช้ไม่หนาวหรือไม่ไปเที่ยวต่างประเทศเราไม่ใช้เราก็เลยแบ่งตู้ออกเป็น2แนวครับแนวที่1เนี่ยก็จะเป็นแนวทึบสำหรับเก็บของที่เราไม่ค่อยได้ใช้ส่วนแนวที่โปร่งเนี่ยก็จะเป็นของที่เราใช้บ่อยหรือว่าจัดเรียงให้เป็นระเบียบได้ด้านที่เราเป็นโปร่งเนี่ยเราก็จะเป็นกระจกอมชานิดนึงของโพลีฟอร์มนะครับเวลาเปิดออกมาไฟก็จะติดมันก็จะทำให้เราเห็นลิ้นชักเห็นชิ้นส่วนต่างๆที่เราเก็บอย่างเรียบร้อยไว้นะครับหยิบจับได้ง่ายแต่ในส่วนที่เป็นตู้ทึบเนี่ยเราจะเลือกเป็นกรุทึบด้วยหนังที่เป็นหนังวัวตัวนี้เนี่ยเวลาเราซ่อนข้างในเนี่ยข้างในก็จะมีการแบ่งระดับชั้นหลากหลายเพื่อที่จะเก็บกระเป๋าเดินทางเก็บเสื้อสูงเสื้อสูทเสื้อยาวให้มันแมทช์กับการใช้งานมากขึ้นครับก็ในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าทาง Polyform เองเนี่ยอย่างที่เราคุยกันว่าเป็นแบรนด์อิตาลีนะแล้วก็เริ่มต้นเนี่ยเขาเริ่มมาจากการทำตู้เสื้อผ้ามาก่อนซึ่งก็จะเป็นสไตล์แบบ contemporary modern classic อะไรแบบนี้นะครับเวลาเราดูดีไซน์เขามันจะมีความ timeless นะ
ตู้เสื้อผ้าของที่ทางเจ้าของบ้านเลือกมาเนี่ยจะเป็นโมเดลที่ชื่อว่า Sensafine นะครับซึ่งเราสามารถจะคัสตอมองค์ประกอบได้หลากหลายเลยแต่จุดเด่นของบ้านหลังนี้ที่เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็นหน้าบานแบบหนังนะครับที่ชื่อรุ่นว่า Bangkok นะครับซึ่งอันนี้เป็นหนังวัวแท้เลยนะครับสีก็จะออกแบบส้มๆหน่อยแล้วก็ให้สไตล์ Super Luxury นะครับนอกจากตัวหน้าบานที่เรารู้สึกได้ถึง feeling ของการสัมผัสที่ดีแล้วก็มีความคราฟแล้วเนี่ยอย่างบริเวณมือจับเองก็จะเห็นว่าดีไซน์มาเป็นเส้นแถบเล็กๆนะครับในภาพรวมเนี่ยการดีไซน์ก็ดูลงตัวทีเดียวเลยครับใครที่สนใจในส่วนของ Polyform นะครับจริงๆก็มีคอนแทคให้ที่description ใต้คลิปนะครับหลังจากที่ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ชวนวิทย์ลงมานั่งบริเวณชั้น1นะครับตรงนี้เองก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของ living ที่เป็น double volume แล้วก็สามารถจะเปิดประตูบานเลื่อนนะครับเชื่อมต่อกับสวนได้ให้วิทย์พูดถึงแง่มุมในเรื่องของการรีโนเวทนิดนึงครับจริงๆก็ไปดูมาหลายบ้านนะแต่อยากจะได้แง่มุมที่แตกต่างว่าเวลารีโนเวทเนี่ยมีอะไรที่เราควรต้องคำนึงถึงบ้างนะจริงๆก็เราคุยกันไปนิดนึงแล้วว่ารีโนเวทครับก็จะเป็นเรื่องของการที่เราต้องบาลานซ์ระหว่างของที่เรามีอยู่กับของที่เราต้องทำเข้าไปใหม่ซึ่งในส่วนนี้ครับเราต้องอาศัยการทำงานด้วยกันระหว่างเจ้าของบ้านสถาปนิกผู้รับเหมาแล้วก็วิศวกรครับเพราะว่าหลายๆอย่างมันถูกปรับเปลี่ยนจากแบบไปเยอะเหมือนกันนะครับจากการที่เราเปิดนั่นเปิดนี่แล้วเจอว่าตำแหน่งมันไม่ได้ตรงกับแบบหรือตรงกับสิ่งที่เคยก่อสร้างเอาไว้ในตรงนี้เราก็จะต้องใช้การทำงานด้วยกันตลอดเวลาเพื่อจะแก้ปัญหาว่าหลังจากนี้เนี่ยให้บ้านหลังนี้มันอยู่ได้ยาวๆไม่มีน้ำรั่วไม่มีปัญหาเรื่องงานระบบอื่นๆแล้วก็ไม่ได้ทำให้บ้านช้ำจนเกินไปครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือบ้านหลังนี้เนี่ยพอรีโนเวทมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีส่วนของกระจกเยอะมากๆหลายมุมเลยเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูก็น่าจะมีคำถามเรื่องของความร้อนนะว่ารู้สึกยังไงบ้างแล้วพี่ก็สังเกตว่าบ้านนี้ไม่มีมุ้งลวดด้วยก็เลยอยากรู้ว่าสุดท้ายพอเขาอยู่แล้วเนี่ยพอมีฟีดแบ็กอะไรยังไงบ้างเนี่ยพอบ้านเรามีกระจกเยอะครับอย่างที่พี่แก๊ปบอกเราก็จะรู้ว่าตรงไหนเนี่ยมีแดดเข้าแดดไม่เข้าอันนี้เราต้องวางแผนตั้งแต่ตอนออกแบบเลยว่าเราควรจะมี shading device หรือว่าแผงบังแดดหรือหลังคาที่เป็นส่วนยื่นออกไปเพื่อทำให้แดดโดนผิวกระจกน้อยลงยังไงบ้างไอ้การที่เรามีกระจกเยอะเนี่ยมันโปร่งก็จริงแต่กระจกมันนำความร้อนเข้ามาในบ้านดังนั้นเราก็เลยต้องใช้มุมของอาคารใช้ตึกใช้กรอบมาช่วยบังครับอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะเกริ่นพี่แก๊ปได้ก็คือ landscape ที่เราเอามาวางเนี่ยก็จะวางว่าตรงนี้มีกระจกใช่ไหมช่วยกรองอะไรให้โดนกระจกน้อยลงได้บ้างครับพอเวลาคนอยู่จริงๆเนี่ยอย่างในหลังนี้เนี่ยพอเป็นทิศเหนือด้านหันทิศเหนือใช่ไหมครับแดดก็จะวิ่งทางใต้ก็เท่ากับว่ามุมใหญ่ๆที่เป็นกระจกของบ้านเนี่ยก็จะโดนแดดน้อยก็ทำให้เวลาเราอยู่เนี่ยเราไม่ต้องปิดม่านบ่อยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจากที่พี่แก๊ปถามว่ามันไม่มีมุ้งลวดหรอวิธีการใช้ชีวิตของบ้านหลังนี้ครับเราออกแบบไว้ให้เขาสามารถอยู่ได้โดยที่มีอากาศใหม่เข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นระบบที่ซับซ้อนนักแต่เราติดเครื่องดูดอากาศเป็นช่วงๆทั้งเอาความร้อนออกแล้วก็ทำให้เอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันสะสมในบ้านเนี้ยออกแล้วให้ของใหม่เข้ามาครับก็จะทำให้ไม่ต้องเปิดอะไรทิ้งไว้ทั้งหมดแล้วความเย็นที่สะสมอยู่ในบ้านโดยที่ไม่โดนแดดมันก็ทำให้ตึกมันเย็นตลอดเวลาครับทำให้ใช้ชีวิตได้ครับอันนี้จริงๆก็แล้วแต่เจ้าของบ้านแต่ละคนด้วยบางคนเองก็อาจจะชอบอยู่แอร์บางคนก็ชอบอยู่แบบเปิดโล่งอะไรแบบนี้นะซึ่งอันนี้จริงๆก็หลังไมค์นึกว่าก็มีโอกาสได้คุยกับเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าบ้านหลังนี้ก็เย็นกว่าที่คิดนะก็จะมีแดดแค่ส่วนด้านหน้าแบบนี้ส่วนมุมนี้เนี่ยที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าต้องมีปัญหาแน่ๆเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยเราอยู่มาทั้งวันอ่ะก็คนเพราะมันเป็นมุมที่เกิดจากเรื่องของทิศทางแสงแดดที่มันไม่มาโดนฝั่งนี้จริงๆครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการดีไซน์ที่เชื่อมโยงกันระหว่างงานสถาปัตยกรรมกับงานแลนด์สเคปอันนี้ก็มีประเด็นที่วิทย์อยากพูดถึงด้วยใช่ไหมครับใช่วิทย์บ้านหลังนี้ครับเราไม่ได้ออกแบบด้วยงานสถาปัตยกรรมอย่างเดียวเราดีไซน์พร้อมกับงานภูมิสถาปัตยกรรมวันที่เราคุยกับเจ้าของบ้านนะวิทย์ก็คุยกับคุณนัท 8.18 พร้อมๆกันว่าเราอยากจะมีตรงไหนเก็บไว้บ้างตรงไหนมีลูกเล่นอะไรบ้างซึ่งพอเราทำงานด้วยกันนะครับมันก็ทำให้เราได้โอกาสที่จะเปิดหาแลนด์สเคปมากขึ้นจากของเดิมที่เราจะอาจจะเน้นสวยข้างในแล้วก็มีส่วนที่มองออกไปข้างนอกแล้วมันสวยด้วยกันห้องนอนดูใหญ่ขึ้นห้องนั่งเล่นดูกว้างขึ้นเมื่อเชื่อมกับงานแลนด์สเคปไอ้ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญเลยหรือจริงๆมันก็จะมีบางจุดอย่างที่พี่แก๊ปเห็นหรือพาทุกคนไปดูกระจกที่เราสูงมากเป็นพิเศษนะครับบางส่วนเราก็
วันนั้นวิทย์ทำสูงนะแต่ยังไม่สุดขนาดนี้แต่พอมาเห็นหน้างานจริงๆแล้วเนี่ยกับเจ้าของบ้านด้วยเราก็เห็นว่าต้นไม้สวยนะเปิดสุดเลยสิเราก็เปิดขยายเพิ่มแบบทุบผนังเพิ่มทุบผนังข้างบนเพิ่มครับก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันแมทช์ที่สุดกับหน้างานจริงๆอย่างโดยทั่วไปการทำงานระหว่างตึกกับแลนด์สเคปแบบมันแล้วแต่ใช่ไหมอาจจะมาพร้อมกันก็ได้หรือบางคนอาจจะแยกกันทำก็ได้ใช่ส่วนใหญ่วิทย์ว่าส่วนใหญ่ทุกบ้านนะจะมาทีหลังเรามักจะจ้างอาร์คิเทคก่อนแล้วเราก็ค่อยเอาแลนด์สเคปมาตอนที่บ้านใกล้เสร็จแต่หลังนี้เลยเป็นเคสครับที่เราเริ่มตั้งแต่แรกเลยเพราะวิทย์กับพี่นัทคุยกันว่ารู้สึกว่าหลังเนี้ยถ้าเราออกแบบทีละข้างอ่ะไม่เวิร์กจะไม่ได้เอฟเฟกต์สุดๆอย่างที่มันควรจะทำได้ครับก็จะเป็นการทำงานที่แบบต่างคนต่างเสริมกันเลยนะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นแล้วแต่รูปแบบของแต่ละบริษัทเนอะมันจะมีทั้งบริษัทเทคที่บางทีเทคคิดหรือว่าดีไซน์แลนด์เองด้วยก็มีหรือทำก่อนเลยแล้วก็ค่อยโยนแบบไปแล้วแลนด์สเคปค่อยทำกลับมาแต่อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำงานร่วมกันเลยครับ